ช่วงนั้นนะคือเป็นช่วงที่ผมกำลังจะเรียนจบพอดีครับแล้วตอนนั้นเหมือนเราก็เริ่มมีความฝันอีกอันนึงที่งอกขึ้นมาตอนที่เราเรียนมหาลัยคือเราเนี่ยอยากจะเป็นนักบินครับมันดูเป็นอาชีพที่แบบมันมีความยิ่งใหญ่ดีครับเราต้องรับผิดชอบชีวิตของผู้โดยสารทั้งหมดหูต้องฟังตาเราต้องมองมือต้องจับเป็นอาชีพที่เราต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดได้ขับเครื่องบินไปบนท้องฟ้าได้เห็นวิวสวยๆได้ออกเดินทางไปทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าน่าจะเป็นในเรื่องของจังหวะและโอกาสด้วยครับคือช่วงที่ผมกำลังจบเนี่ยมันมีโรคระบาดขึ้นมาครับผมทำให้ไม่สามารถทำการบินได้เพราะว่าทุกคนต้องอยู่แต่บ้านห้ามรวมกลุ่มกันออกไปไหนไม่ได้เลยเรารู้สึกว่าพับโปรเจกต์การเป็นนักบินไปก่อนแล้วเราก็เลยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าโอเคเราขอลองเสี่ยงกับโอกาสครั้งนี้ในการเป็นศิลปินอีกสักครั้งหนึ่งครับจุดเริ่มต้นแพชชั่นของการเป็นศิลปินหรือว่าการร้องเพลงเนี่ยคือเริ่มต้นมาจากพี่สาวของกันเลยครับผมคือพี่สาวเนี่ยจะเป็นคนที่นำมาก่อนเสมอคือไม่ว่าจะเป็นทั้งพาร์ทร้องเพลงหรือว่าพาร์ทเต้นเราก็เลยมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจว่าเราเนี่ยอยากจะร้องเพลงแล้วก็เต้นให้เก่งเหมือนพี่สาวครับคือเราก็ได้ฝึกไปเรื่อยๆเราแข่งขันไปเรื่อยๆครับผมอยากเป็นศิลปินอีกรอบหนึ่งครับแต่ว่ารอบนี้อยากไปให้ไกลกว่าเดิมครับหลายคนอาจจะทราบหรืออาจจะยังไม่ทราบนะครับคือผมเนี่ยเคยเดบิวต์เป็นบอยกรุ๊ปมาก่อนอยู่กับค่ายหนึ่งครับประมาณ 3-5 ปีเลยช่วงนั้นนะครับมันก็เป็นช่วงที่ดีช่วงหนึ่งที่เราได้ทำตามความฝันตัวเองเราได้มีเพลงเป็นของตัวเองถึงแม้สุดท้ายเนี่ยเราอาจจะได้เดบิวต์ออกมาไม่กี่เพลงก็ตามครับเพราะว่าสุดท้ายวงของเราต้องถูกพับโปรเจกต์ไปซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำได้แค่ยอมรับครับแล้วเราก็ต้องแบบเดินหน้าต่อครับสวัสดีครับกันพ็อกซี่ครับพอสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้เป็นหนึ่งในสมาชิก Proxy จนได้เดบิวต์อีกครั้งหนึ่งมันเป็นความรู้สึกยังไงบ้างโอ้โหผมยังนึกถึงวันนั้นได้อยู่เลยครับมันได้เติมเต็มในฝันที่เราอยากจะทำมาตลอดครับทุกอย่างมันโล่งไปหมดเลยแล้วก็แบบนี่แหละคือจุดเริ่มต้นบทใหม่ในการเป็นศิลปินครับถ้าต้องชั่งน้ำหนักระหว่าง2ความฝันของการเป็นศิลปินกับการเป็นนักบินเนี่ยน้ำหนักมันต่างกันไหมครับหรือมันเท่ากันเลยเอาจริงตอนนั้นยากมากครับผมต้องพูดตรงว่าถ้าตอนนั้นโควิดไม่ได้เข้ามาแบบมาเกี่ยวข้องครับผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมอาจจะยังตอบไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับว่าตอนนี้ผมยังเป็นการที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือว่าเป็นการที่นั่งอยู่บนเครื่องบินด้วยซ้ำเพราะว่าตอนนั้นผมแบบค่อนข้างแบบลังเลมากคือถ้าเทียบกันคือ 50-50 เลยด้วยซ้ำครับแต่พอมันมีสถานการณ์โควิดอันนั้นเกิดขึ้นกลายเป็นว่าโอเคเราเลยต้องแบบลดน้ำหนักของเส้นทางนักบินลงแล้วก็ไปโฟกัสกับร้องเพลงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับย้อนไปก็ยังเสียดายอยู่ที่ไม่ได้บินสักทีใช่เสียดายครับเอาจริงผมรู้สึกว่าอย่างน้อยก็อยากจะลองทำมาดูสักครั้งครับถ้ามีโอกาสสวัสดีครับสวัสดีครับผมกันนะครับผมครับผมครูฝ่ายนะครับผมเป็นครูการบินที่จะพาคุณกันฝึกบินในวันนี้ครับกันมีพื้นฐานการบินมาบ้างแล้วใช่ไหมครับถ้าเรื่องแบบภาคพื้นคือกันพอได้ครับแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเครื่องบินนี่คือแบบเริ่มจากศูนย์เลยครับโอเคยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกกันจนคุณกันบินได้เลยนะครับผมอย่างแรกเราจะมีการฝึกเรื่องของทฤษฎีพื้นฐานการบินนะครับผมแล้วก็เรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับตัวเครื่องบิน Flight Control เครื่องยนต์ต่างๆและที่สำคัญก็จะมีการฝึกบินเครื่องบินจำลองที่คุณกันต้องผ่านบททดสอบของการฝึกบินเครื่องบินจำลองได้ก่อนเพื่อเราจะขึ้นมาบินจริงท่าพื้นฐานที่วันนี้เราจะฝึกก็คือมีการบินตรงบินระดับนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ผ่านสนามหรือโลพาสแล้วก็กลับมาลงสนามครับในก่อนอื่นคุณกันไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดนักบินก่อนละกันนะครับผมวันนี้ผมได้ใส่ชุดนักบินเลยเหรอครับใช่ครับผมโอเคได้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมรีบมาเลยนะครับครับผมเชิญครับขอบคุณครับดูเป็นนักบินขึ้นเยอะเลยครับขอบคุณครับผมเครื่องบินลำนี้จะเป็นเครื่องบินที่เราจะฝึกบินกันนะครับมันสามารถบินได้แน่นอนนะครับปลอดภัย 100% นะครับอย่างไรเรามาดูทฤษฎีเบื้องต้นก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะขึ้นบินจริงนะครับเครื่องลำนี้เรียกว่าเครื่องบินแบบอัลทราไลท์นะครับผมเป็นรุ่น GT 500มีเครื่องวัดประกอบการบินทั้งหมด3ตัวนะครับด้านในตื่นเต้นครับหนึ่งคือตื่นเต้นมากเพราะเมื่อกี้เรารู้ว่าจะได้บินใช่ไหมครับผมยังแอบคิดอยู่เลยว่า
มันจะเป็นไปได้จริงเหรอครับเพราะว่าคือตัวเราอะครับไม่ได้มีความรู้ทางด้านแบบการบินมาเลยครับเราเลยรู้สึกว่าเราอาจจะทำมันออกมาได้ไม่ดีหรือเปล่ามาในส่วนของปีกนะครับผมก็จะมี Flight Control ที่เรียกว่า Aileron นะครับผมมีหน้าที่ในการบังคับเลี้ยวเอียงปีกซ้ายเอียงปีกขวานะครับเราต้องเริ่มต้นใหม่ครับเหมือนคนที่แบบไม่เคยขับรถอะครับแล้วอยู่ดีๆแบบให้ไปลองขับรถเงี้ยครับเราจะมีความแบบเคอะเขินงงกับระบบว่าปุ่มนี้มันคืออะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราอาจจะทำให้เสียเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ในใจเราอะอยากทำนะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในความฝันที่เราอยากทำครับผมโอเคในส่วนของทฤษฎีเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะส่งต่อไปเรียนในส่วนของ Flight Simulator หรือเครื่องฝึกบินจำลอง Flight Simulator จะมีครูคอยสอนในท่าทางเหมือนกับที่เราจะฝึกบินจริงแต่ว่าเราจะฝึกกับ Flight Simulator ก่อนนะครับถ้าคุณการผ่านทุกขั้นตอนในการฝึกบิน Flight Simulator แล้วเราจะมาบินเครื่องบินจริงกันครับอ๋อได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันนะลูกเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองบินซิมูเลเตอร์ก่อนที่จะไปบินเครื่องจริงกัน เดี๋ยววันนี้ครูอ๊อฟให้ฝึกถ้าน้องกันสามารถทำตรงนี้ผ่านส่งต่อเลยไปบินเครื่องจริงได้เลยลองดูครับลองดูนะโอเคครับเดี๋ยวเชิญนั่งเลยครับผมได้เลยครับครับเดี๋ยวครูขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับได้ครับไม่ต้องตื่นเต้นการบินเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมด ผมน่าจะได้ตรงอันง่ายฮะลองดูครับลองดูก่อนนะได้ครับตัวนี้คือ Air Speed Indicator จะบอกเกี่ยวกับความเร็วของเครื่องบินอันนี้เขาเรียกว่า Altitude Indicator นะครับเป็นตัวที่จะบอกลักษณะท่าทางการบินเราผมรู้สึกว่าซิมูเลเตอร์เทียบเหมือนเราสอบไปขับขี่รถยนต์เลยฮะคือเหมือนรถยนต์คือเราต้องมีทฤษฎีด้วยแล้วก็มีปฏิบัติด้วยใช่ไหมครับรู้สึกว่าซิมูเลเตอร์เนี่ยมีความเป็นกึ่งทฤษฎีกึ่งปฏิบัติผสมอยู่โอเคมือจับคันบังคับครับโอเคครับโอเคเท้าวางไว้ในตำแหน่งโอเคค่อยๆเร่งรอบเครื่องไปที่ 1,500 ก่อน 1,500 โอเคครับปลดเบรกคราวนี้ดันคันเร่งสุดครับไปโอเควางเท้าไว้ข้างล่างพร้อมถีบลัดเดอร์รู้สึกมันจะเริ่มค่อยออกมาซ้ายเรื่อยๆแล้วก็ถีบขวาสู้ไว้ดันคันเร่งสุดเลยเราจะขึ้นแล้วไปเราเพิ่งรู้ด้วยซ้ำนะครับว่าการที่เครื่องบินเลี้ยวครับตอนแรกเรานึกว่าเราจับพวงมาลัยอ่ะแล้วเราแค่เลี้ยวแต่จริงๆแล้วคือเขาใช้ขาแบบในการแบบถีบแบบว่าเลี้ยงเพื่อให้แบบจมูกเครื่องบินมันไม่เบี้ยวซ้ายหรือเบี้ยวขวาอะไรเงี้ยครับเราเพิ่งรู้เลยวันแรกโอเคผมเหมือนแบบเราต้องคิดแบบว่าหลายอย่างพร้อมกันเลยครับใช่ครับนักบินเนี่ยต้องสามารถทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้นะครับผมและต้องไวด้วยแต่ภายใต้ความไวการที่ทำหลายอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้อะไรความปลอดภัยด้วยทุกอย่างต้องมีโปรซีเจอร์นะครับผมโอเคมาเราเริ่มกันดีกว่าครับเราเริ่มจากอันแรกก่อนวิงเลเวลก่อนก็คือบินขนานใช่บินขนานจับน้ำหนักมือนิ่งๆไว้จับน้ำหนักมือนิ่งๆไว้ครูอ๊อฟขอ10 วิครูอ๊อฟให้ผ่านเลยเริ่มนับแล้วนะ1 2 3 แล้วอะไรนะ4ครับผม4 5 6พอเราทำในสิ่งที่เราไม่เคยครับผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะแบบกลัวเราจะทำออกมาได้ไม่ดีอะไรเงี้ยครับจนลืม10เลยอ่ะคุมเครื่องจนลืม10เลยอ่ะโอเคผ่านแล้วมาโอเคครับเก่งมากโอเคสบายพร้อมยังท่าต่อไปยังรวดเร็วเลยยังรวดเร็วได้ครับโอเคลองสติปเทิร์นคราวนี้ลองเลี้ยวขวาให้ครูอ๊อฟ30 องศาพอได้มาแบบสัมผัสมันจริงๆได้ลองทดสอบได้เทสอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับคราวนี้ขอซ้ายมั่งซ้ายไป30หักเยอะๆเลยสู้ไว้ไปหักไปปล่อยตัวปล่อยใจให้มันสบายๆแล้วลองคิดว่าวันนี้เราพยายามเคลียร์สมองของเราหรือเคลียร์หัวเราเนี่ยให้โล่งที่สุดเป๊ะเลยอันนี้เป๊ะเลยพอเราคิดแบบนี้ครับทุกอย่างมันเลยโฟลว์ขึ้นแล้วมันแบบไม่มีความกดดันแล้วเหมือนกันเป็นว่าเราเริ่มสนุกท่าสุดท้ายเราไปโลพาร์ทกันเห็นรันเวย์ย่างนี่รันเวย์อยู่นี่ครับแต่ว่าเราต้องบินตรงไปก่อนเพราะรันเวย์เป็นแนวนี้มองไว้ว่าเราข้อหักทะแยงใช่เราต้องทะแยงเข้าไปลดรอบเครื่องลงไป1,500 คราวนี้ความยากคือน้องกันต้องเลี้ยวเครื่องบินเข้าหารันเวย์จับน้ำหนักว่าจะเลี้ยวประมาณไหนจะเลี้ยวกี่องศาเลี้ยวเยอะเลี้ยวน้อยลองเลี้ยวซ้ายเข้าไปคราวนี้ค่อยๆหย่อนหัวลงเราต้องเห็นปลายรันเวย์ไว้รักษาให้เข้ารันเวย์ให้ได้ค่อยๆล่อนลงไปเรื่อยๆรู้สึกเราเสียซ้ายเสียขวาไหมตามน้ำหนักมือเราถ้าเราไม่เลี้ยวเครื่องเอียงมันก็ไม่เอียงตามเราครับผมตอนนั้นเขาบอกว่าต้องตั้งลำเครื่องบินให้ตรงผมก็แบบโฟกัสมันมากๆวันนี้น้องกันมองไปไกลท้ายทางวิ่งเลย
เล็งไว้ว่าฉันจะไปตรงเนี้ยฉันจะไปตรงนี้เล็งไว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 ้หัวปิ่มท้ายไว้ครับหัวปิ่มท้ายไว้หัวปิ่มท้ายไว้ดีหัวปิ่มท้ายไว้ใช่แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครูขออีกนิดเดียวขวาหน่อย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 สู้เขาไว้สู้เขาไว้นิดเดียวสู้หน่อยสู้หน่อยซ้าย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 หน่อยไกลแล้ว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 เอาละเอาไปเชิญขึ้นมาเย้ผ่าน โอ้โหอันนี้ยากจริงครับมันเหมือนเราต้องบาลานซ์แบบ ต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันใช่ไหมย้อนลงไปหน่อย คาแรคเตอร์ส่วนตัวผมด้วยแล้วกันผมรู้สึกว่าพอเหมือนเราได้ทำสิ่งใดแล้วครับผมรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันแบบให้มันสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งไว้ครับอย่างเช่นเหมือนเมื่อกี้คือรู้สึกว่าพอเราเก็บรายละเอียดทุกอย่างแบบว่าเกือบครบใช่ไหมครับยังไม่รันเลิกก็ขอแบบอีกรอบนึงขอไปวนอ้อมรันเวย์ใหม่อีกรอบนึงเพราะเหมือนเราอยากจะทำมันแบบให้ดีที่สุดอย่างน้อยก็เป็นความทรงจำแล้วก็เป็นเมมโมรีที่ดีให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคโอ้ อันนี้ก็ผ่านแล้วใช่ไหมครับ ผ่านแล้วครับเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ โอเคพร้อมไหม พร้อมแล้วครับ จัดไปเครื่องจริงเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยินดีครับ โอเคครับคุณกันพร้อมไปกันหรือยังครับ พร้อมแล้วครับ ตื่นเต้นมากครับตอนนั้นใจผมเต้นแบบตุบตับมากเพราะว่าที่ผ่านมาครับเราเคยนั่งแค่เครื่องบินพาณิชย์ใช่ไหมครับแต่อย่างอันเนี้ยครับเราต้องแบบขับเครื่องบินนี้ด้วยตัวเราแล้วก็มีคุณครูคอยช่วยใช่ไหมครับซึ่งแบบเราต้องโฟกัสมันมาก โอเค1 2 3ได้ยินผมชัดเจนไหมครับ ได้ยินครับผม Master Switch On นะครับผม มอเตอร์สวิตช์ออนครับ โอเค Everything On ครับ รู้สึกว่าทุกอย่างคือแบบมันสำคัญหมดทุกวินาทีที่เกิดขึ้น เราเลยต้องแบบสมาธิมากๆผมแบบตั้งใจมาก โอเคครับเคลียร์ เคลียร์ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะวิ่งขึ้นที่รันเวย์16นะครับผมเพื่อใช้ระยะสูงประมาณ 1,000 ฟีตในการฝึกของเราในวันนี้นะครับพอเทคออฟเช็คคอมพลีทครับ ขอบคุณครับ โอเคพร้อมนะครับพร้อมครับเอามือลงจากเบรกออกจากเบรกมาจับที่คันเร่งครับโอเคไปนะครับพร้อมนะครับโอเคไป ๆ ผมยิ้มแล้วผมดีใจมากครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นวิวแบบเหมือนรู้สึกว่าเหมือนตัวเราเป็นเหมือนนกเลยครับสวยมากครับสวยมาก เราแฮปปี้มากรู้สึกว่าแบบเราไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตหนึ่งเราจะได้มาเห็นมุมมองนี้อะไรเงี้ยครับ คงจะเกิดขึ้นยากมากๆนะครับโอกาสเนี้ยในการที่เราแบบได้นั่งเครื่องบินที่เราต้องฝึกขับมันด้วยตัวของเราด้วยครับ โอเคท่าแรกบินตรงบินระดับนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้คุณการลองทำดูนะครับผมโอเคท่าบินตรงบินระดับนะครับโยคอนโทรลผมปล่อยใครบังคับนะครับโยคอนโทรลนะครับโอเคดีครับบินตรงไปนะครับ กดดันครับเพราะว่าเซฟโซนของเรามันหายไปชั่วขณะครับเพราะตอนแรกพอมีคุณครูคอยช่วยใช่ไหมเรารู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยแบบถ้าเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บครูก็สามารถชาร์จได้แต่พอคุณครูลองปล่อยปุ๊บเกรงมากผมแบบเป๊ะมากแล้วแบบตั้งใจมากแล้วก็โฟกัสอยู่ว่าแบบเราต้องทำตามโจทย์ให้ได้อะไรเงี้ย ท่าบินตรงบินระดับเรียบร้อยนะครับโอเคไมค์คอนโทรลนะครับท่าฝึกต่อไปจะเป็นท่าฝึกเลี้ยวนะครับผมเราจะเริ่มเลี้ยวจากด้านซ้ายก่อนแล้วเลี้ยวด้านขวานะครับโดยจะเลี้ยวด้านละ1 วงกลมนะครับผมโอเคให้คุณกันเลี้ยวด้วยตัวคุณกันเองนะโอเคพร้อมนะครับด้านซ้ายค่อยๆโยกไปทางด้านซ้ายครับโอเคได้แล้วหยุดไว้หยุดมือไว้ปล่อยให้เครื่องเขาค่อยๆเลี้ยวของเขาไป ตอนมองตรงอ่ะไม่กลัวฮะแต่ว่าตอนเลี้ยวครั้งแรกอ่ะกลัวนิดนึงครับเพราะว่าพอตอนมันเลี้ยวเนี่ยเหมือนตัวเราอ่ะมันเอ็นตามเครื่องบินไปด้วยครับ สวยครับเรียบร้อยต่อไปเลี้ยวทางด้านขวานะครับผมนี่เลี้ยวขวาครับ ปกติถ้าเรามีประตูเนี่ยรู้สึกว่าโอเคไหลเรามีกรอบกั้นอยู่ มันไม่ร่วงอะไรเงี้ยแต่พออันเนี้ยมันเลี้ยวปุ๊บตัวเราก็รู้สึกว่าแอบกลัวนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเซฟตี้อยู่แล้วในเมื่อแบบเราพรีไฟล์เช็คเรียบร้อยว่าทั้งอุปกรณ์เครื่องบินทั้งเสื้อผ้าเราทั้งเข็มขัดทุกอย่างมันแบบแน่นอนแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราไม่กลัวแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบจอยกับมันอะไรเงี้ยมากกว่า โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปจำลองวิธีการฝึกลงนะครับผมโอเคไหมครับโอเคครับไม่หวาดเสียวเนอะ
ผมว่าท่ายากสุดคือท่าที่จังหวะที่เหมือนเรากำลังจะเอาเครื่องบินแลนดิ้งลงอะครับแต่เราไม่ลงฮะเขาเรียกว่าท่าโลพาสนะครับผมเป็นการจำลองการบินลงนะครับจะไม่แตะพื้นนะครับผมจะผ่านสนามไปด้วยระยะสูงที่ต่ำนะครับใกล้จะทัชดาวน์อะครับเราเร่งสปีดเครื่องบินขึ้นแล้วเราก็แหงนเครื่องบินขึ้นไปเพื่อจะบินขึ้นไปอีกรอบหนึ่งซึ่งอันนั้นผมรู้สึกว่ามันตื่นเต้นท้าทายมากคุณครูก็คอยบอกเราว่าเดี๋ยวน้องการเตรียมตัวนะครับเราก็โฟกัสเลยพอแบบครูก็จะให้จังหวะครับดึงขึ้นคือผมรู้สึกว่าเราอาจจะพูดไม่ได้เต็มปากด้วยซ้ำครับว่าพอจบวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ผมสามารถแบบเป็นนักบินได้เลยผมสามารถแบบทำงานการบินได้เลยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งแล้วกันครับที่ได้คอยแบบเติมเต็มในความฝันแล้วก็แพชชั่นที่ผมแบบอยากลองทำมันสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมซึ่งผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าในชีวิตเนี้ยผมจะได้มีโอกาสมาขับเครื่องบินอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมก็ขอบคุณแบบว่าทางผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ขอบคุณทางครูฝ่ายด้วยนะครับผมที่เทรนให้ผมด้วยนะครับแล้วก็มีคุณครูอีกท่านหนึ่งด้วยที่สอนผมที่ซิมูเลเตอร์ด้วยครับผมก็แบบดีใจมากๆครับผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นหนึ่งในประสบการณ์แล้วก็เป็นหนึ่งในความทรงจำที่แบบผมจำไม่ลืมแน่นอนครับแล้วรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสในอนาคตนะครับเราอยากจะกลับมาทำอีกจะปล่อยให้แพชชั่นเป็นแค่อดีตที่ผ่านไปขอแค่มั่นใจและลุกขึ้นออกมาทำไม่มีคำว่าสายเกินไปแน่นอนซ่าหน่อยไหมมันมากครับตอนนี้คิดในใจว่าอันนี้หมดรอบแล้วใช่ไหมฮะไม่รู้เลยว่าผมข้างหลังเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วสนุกเกินอีกรอบไหมครับโอ้ยหลายรอบได้เลยฮะดีครับ